네, 인사하겠습니다. ค่ะเรามาทักทายกันนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 함께 기도하겠습니다. เรามาอธิษฐานร่วมกันค่ะ 우리를 죄악 가운데서 구원하여 주신 사랑이 많으신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักผู้ทรงช่วยเราให้รอดจากบาป 오늘 토요일 주님의 말씀 앞에 우리를 모아 주셨습니다. วันนี้ในวันเสาร์พวกเราได้มารวมตัวกันต่อหน้าพระเจ้าของพระเจ้า 선포되는 하나님의 말씀을 통해서 우리를 하나님을 더욱 닮도록 하나님의 뜻을 더욱 알아가도록 도와주시옵소서. ผ่านพระเจ้าของพระองค์ที่เรากำลังจะประกาศขอพระองค์ทรงช่วยให้เราเหมือนกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและรู้พระประสงค์ของพระองค์มากขึ้นด้วยเถิด 하나님의 말씀을 통해서 우리의 마음이 위로를 받고 또한 주님을 더욱 찬양할 수 있도록 도와주시기를 기도드립니다. ผ่านพระเจ้าของพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยให้เราได้รับการหนุนใจและได้มีการสรรเสริญพระองค์อย่างชื่นชมยินดีด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ในช่วงเวลานี้ขอฝากไว้กับพระเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา อาเมน 네, 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 여호수아 24장입니다. โยชูวาบทที่ 24 ค่ะ 여호수아 24장 14절 그리고 15절 말씀입니다. โยชูวาบทที่ 24 ข้อ 14 และข้อที่ 15 ค่ะ 제가 읽어드리겠습니다. อาจารย์จะอ่านให้นะคะ 그러므로 이제는 여호와를 경외하며 성실과 진정으로 그를 섬길 것이라. 너희의 열조가 강 저편과 애굽에서 섬기던 신들을 제하여 버리고 여호와만 섬기라. ฉะนั้นจงยำเกรงพระยาเวห์และปรนนิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจ และด้วยความซื่อสัตย์จงทิ้งพระเหล่านั้นซึ่งบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติที่ฝากตะวันออกของแม่น้ำและในอียิปต์เสีย จงปรนนิบัติพระยาเวห์ 만일 여호와를 섬기는 것이 너희에게 좋지 않게 보이거든 너희 열조가 강 저편에서 섬기던 신이든지 혹 너희의 거하는 땅 아모리 사람의 신이든지 너희의 섬길 자를 오늘날 택하라. และถ้าพวกท่านไม่เห็นด้วยที่จะปรนนิบัติพระยาเวห์ท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปรนนิบัติใคร จะปรนนิบัติบรรดาพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติอยู่ในท้องถิ่นภาคตะวันออกของแม่น้ำหรือบรรดาพระของคนอาโมไรต์ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่ 함께 읽겠습니다. ที่เหลือเรามาอ่านด้วยกันนะคะ แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปรนนิบัติพระยาเวห์ 우리는요 오늘 여호수아의 마지막 부분을 함께 배우려고 합니다. สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนพระธรรมโยชูวาในบทสุดท้ายค่ะ 이 여호수아 24장은요 여호수아의 마지막 당부와 그리고 여호수아의 죽음에 대해서 기록하고 있습니다. โยชูวาบทที่ 24 นะคะบันทึกถึงคำสั่งเสียสุดท้ายและการตายของโยชูวาเอาไว้ค่ะ 이 여호수아의 죽음은요 이 시대가 새롭게 변화하는 것 새로운 시대로 변화하는 것을 우리에게 알려줍니다. และการมรณกรรมหรือการตายของโยชูวานะคะถือเป็นจุดเปลี่ยนของยุคสมัยค่ะ 우리 모세의 죽음으로 말미암아서요 출애굽 시대에서 가나안 정복 시대로 이렇게 변화했죠. 시대가 변화했었습니다. การตายของโมเสสนะคะก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนจากยุคแห่งการอพยพออกจากอียิปต์ไปสู่ยุคแห่งการพิชิตคานาอันค่ะ 마찬가지로요. 이 여호수아의 죽음으로 인해서요. 이 정복 시대에서 사사 시대로 이 시대가 변화하게 됩니다. เช่นเดียวกับการตายของโยชูวานะคะนำมาซึ่งการเปลี่ยนจากยุคแห่งการพิชิตคานาอันไปสู่ยุคของผู้วินิจฉัยค่ะ 이제 구약의 다음 부분은요. 이 사사들의 이야기에 대해서 우리가 함께 배우게 될 겁니다. และในครั้งต่อๆไปนะคะเราจะมาเรียนรู้ยุคของผู้วินิจฉัยกันค่ะ 이 사사하면 생각나는 사람 있나요? ถ้านึกถึงเรื่องราวของผู้วินิจฉัยจะนึกถึงใครคะ 우리 그 가방 생각나죠? 샘소나이트, 샘손. 우리 사사하면 삼손이 생각이 납니다. ถ้าพูดถึงเรื่องผู้วินิจฉัยนะคะก็จะนึกถึงแซมสันค่ะ 다음 시간부터는요. 이렇게 사사기를 또 함께 배우게 될 겁니다. ในครั้งต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้ของบทผู้วินิจฉัยค่ะ 이 여호수아 24장을
크게 세 부분으로 나누어 볼 수가 있습니다. เนื้อหาในพระธรรมโยชูวานะคะสามารถแบ่งออกได้เป็น3ส่วนหลักๆค่ะ 1절부터 13절까지는요. 이 이스라엘 역사, 그 이스라엘 역사를 통해서 하나님께서 함께 해 오신 것들, 그 은혜를 함께 돌아봅니다. ในเนื้อหาโยชูวาบทที่ 24 นะคะ ข้อ 1 ถึงข้อที่ 23 จะเป็นการย้อนลำลึกถึงประวัติศาสตร์ของอิสราเอลโดยโยชูวาค่ะ 그리고 14절부터 28절까지는요. 여호수아와 이스라엘 백성 간의 신앙적인 결단 그리고 신앙적인 약속이 기록되어 있습니다. ส่วนข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 28 นะคะ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการตัดสินใจทางความเชื่อ และพันธสัญญาระหว่างโยชูวากับประชากรอิสราเอลค่ะ 그리고 여호수아 24장은 이제 여호수아의 마지막 장인데요. 그러다 보니까 이 여호수아의 죽음이 이 마지막 부분에 기록되어 있습니다. พระธรรมโยชูวาในบทที่ 24 นะคะ ก็เป็นบทสุดท้าย จึงบันทึกการมรณกรรมของโยชูวาเอาไว้ด้วยค่ะ 이 여호수아가 이제 그 죽음을 앞두고 마지막으로 이스라엘 백성들에게 남기고 싶은 말을 이 24장에 기록해 놓은 것이죠. ก่อนที่โยชูวาจะถึงแก่กรรมนะคะ โยชูวาก็อยากที่จะมีอะไรจะพูดกับอิสราเอลค่ะ 이 새는요 마지막 울음이 가장 아름답고 사람은 이 죽을 때 그 죽기 전의 말이 가장 진실하다라는 말이 있습니다. มีคำกล่าวเอาไว้แบบนี้ค่ะว่า เสียงร้องสุดท้ายของนกงดงามที่สุด เช่นเดียวกับคำพูดก่อนตายของมนุษย์ที่มักเปี่ยมด้วยความจริงใจที่สุดค่ะ 이 여호수아는 곧 죽음을 앞두고 있어요. โยชูวานะคะคือใกล้จะถึงแก่กรรมแล้วค่ะ 여러분들이 만약 죽음을 앞두고 있다면 가장 사랑하는 사람들에게 어떤 말을 남기고 싶습니까? ถ้าทุกคนกำลังใกล้จะสิ้นใจค่ะ ทุกคนอยากที่จะพูดอะไรกับคนที่ทุกคนรักมากที่สุดค่ะ 가장 사랑하는 사람들에게 남기고 싶은 말이 분명히 있을 거예요. คือเราก็จะมีอยากจะพูดคำสั่งเสียให้กับคนที่เรารักแน่นอนค่ะ 여호수아도 그랬습니다. โยชูวาเองก็เช่นกันค่ะ 여호수아도 자신의 삶의 마지막 부분에 자신이 사랑하는 가족과 그리고 이스라엘 백성들에게 남기고 싶은 그 말이 있었던 겁니다. โยชูวานะคะก่อนที่ตัวเองจะถึงแก่กรรมนะคะ ก็มีอะไรอยากจะพูดกับครอบครัวที่รักแล้วก็ประชากรอิสราเอลค่ะ 그래서 이 이스라엘 백성들을 한 곳으로 다 불러 모았어요. ดังนั้นโยชูวาก็เลยเรียกรวมประชากรอิสราเอลให้มาที่เดียวกันค่ะ 그리고 이 하나님께서 아브라함을 부르실 때부터 그리고 그들이 애굽으로 들어가고 또 애굽에서 나와서 그리고 가나안 땅에 이르기까지 또 가나안에서 하나님께서 이기고 또 이기게 하셨던 그 모든 하나님이 함께 해주셨던 일들을 고백합니다. โยชูวานะคะได้เรียกประชากรอิสราเอลมาชุมนุม เพราะว่าเขามีถ้อยคำสุดท้ายที่อยากจะพูด เขาสารภาพว่าตั้งแต่ที่พระเจ้าได้เลือกอับราฮัม การที่พระองค์พาออกจากอียิปต์ผ่านถิ่นทุรกันดารจนเข้าสู่แผ่นดินคานาอันนะคะ ทุกอย่างนั้นล้วนเป็นพระคุณของพระเจ้าค่ะ 우리도 가끔요 우리가 살아온 날을 되돌아볼 때가 있죠. บางครั้งนะคะเราใช้ชีวิตไปนะคะ ก็มีช่วงเวลาที่เราย้อนกลับไปดูอดีตค่ะ 특히 간증에 앞서서 이 간증할 때 내가 그동안 어떻게 살아왔나 이 자신을 돌아보게 되잖아요. เวลาเราจะให้คำพยานนะคะ เราก็มักจะพูดเรื่องราวในอดีตค่ะว่าเราผ่านอะไรมาบ้างค่ะ 돌아보면 이 남는 단어는 은혜다. 모든 것이 하나님의 은혜였다라고 우리는 고백하게 됩니다. ในคำสุดท้ายที่เรามักจะพูดหลังจากที่เราบอกว่าเราผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็คือทุกอย่างเป็นพระคุณค่ะเป็นพระคุณของพระเจ้าค่ะ 우리 여호수아도요 그 마지막 그 삶의 마지막을 두고 이스라엘 백성들에게 하고 싶었던 그 말들을 오늘 우리가 함께 살펴보도록 하겠습니다. วันนี้นะคะเราจะมาพิจารณาถ้อยคำสุดท้ายก่อนที่โยชูวาจะสิ้นใจค่ะ 여호수아 24장 1절입니다. โยชูวาบทที่ 24 ข้อที่ 1 ค่ะ 여호수아가 이스라엘 모든 지파를 세겜에 모으고 แล้วโยชูวาก็รวบรวมบรรดาเผ่าคนอิสราเอลมา 이 여호수아가요 이 당부말 마지막으로 하고 싶었던 그 말의 대상은요 이스라엘 전체 백성 이스라엘 모두를 대상으로 하고 있는 것을 알 수 있습니다. คำว่าโยชูวาได้รวบรวมบรรดาเผ่าทั้งหมดเผ่าคนอิสราเอลมารวมกัน
เป็นคำฝากฝังทางความเชื่อครั้งแรกของโยชูวาซึ่งมุ่งตรงไปยังผู้นำของอิสราเอลและประชากรอิสราเอลทั้งหมดค่ะ 그래서요, 여호수아가 그들을 모으니까요, 그들이 여호와 앞에 보인지라 모두가 이 여호수아 앞에 나왔는데 여호와 앞에 보인지라라고 기록이 되어 있습니다. และหลังจากที่โยชูวารวบรวมบรรดาเผ่าคนอิสราเอลมาแล้ว ในพระคัมภีร์มีบันทึกไว้ว่า พวกเขาก็มาปรากฏตัวเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าค่ะ 지금 여호수아 앞에 나온 것이 여호수아에게만 보이기 위해서 나온 게 아니라 하나님 앞에 이 모인 그런 모임이었고 그리고 그런 모임이기 때문에 더욱 엄숙하게 여호수아의 마지막 말이기도 했고 하나님의 앞에 모였기 때문에 더욱 엄숙한 모습으로 모였을 겁니다. การกล่าวว่าพวกเขาปรากฏตัวต่อพระพักตร์พระเจ้านะคะไม่ได้หมายถึงว่าเป้าหมายของการที่โยชูวารวบรวมมานะคะไม่ได้ให้มาอยู่ต่อหน้าโยชูวาแต่ให้มาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ซึ่งการอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าค่ะก็จะต้องเป็นการรวมตัวอย่างเป็นทางการค่ะ 2절입니다. ในข้อที่2ค่ะ 여호수아가 모든 백성에게 이르되 แล้วโยชูวากล่าวกับประชาชนทั้งสิ้นว่า 이스라엘 하나님 여호와의 말씀에 พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า 이 여호수아가요 이제 하나님께서 이렇게 말씀하셨다 하나님이 하신 말씀들을 다시 기억하고 다시 회고합니다. คือโยชูวานะคะกล่าวว่าพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าคือโยชูวานะคะกำลังเน้นย้ำว่าพระยาเวห์พระเจ้าตรัสอะไรไว้กับอิสราเอลบ้างค่ะ 그러니까 여호수아가 하고 있는 말이지만 이 하나님이 하신 말씀을 하는 거니까 바로 이 하나님의 말씀이기도 하다는 것을 알 수 있습니다. แม้ว่านี่จะเป็นคำอำลาครั้งสุดท้ายของโยชูวาถึงอิสราเอลก่อนที่เขาจะเสียชีวิตก็จริงแต่โยชูวากล่าวไว้ว่าพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าอาจจะเป็นพระชนะที่ตัดโดยตรงจากพระเจ้าถึงอิสราเอลก็เป็นได้ค่ะ 1절부터 13절까지 어떤 내용이 있었는지 기억나시나요? ยังจำได้ไหมคะว่าข้อที่1ถึงข้อที่13เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะ 하나님께서 아브라함을 부르실 때부터 이스라엘이 이곳 가나안 땅 그곳에 정복에 이르기까지 그 역사를 기록하고 있습니다. คือเป็นการบันทึกเกี่ยวกับว่าพระเจ้าทรงตรัสถึงประวัติศาสตร์ของอิสราเอลตั้งแต่การทรงเรียกอับราฮัมจนถึงการพิชิตคานาอันค่ะ 그런데요, 이 1절부터 13절까지 이 하나님께서 하신 말씀을 잘 살펴보면은요, 이 하나님께서 내가라고 말씀하시는 그 내가가 15번 반복되고 있습니다. ถ้าอ่านข้อที่1ถึงข้อที่13อย่างละเอียดนะคะจะเห็นว่ามีคำว่าเรานะคะซ้ำถึง15ครั้งค่ะ 자, 몇 번 나온다고요? บอกไว้ว่าคำว่าเราปรากฏกี่ครั้งคะ 15번. 15ครั้งค่ะ 이스라엘 역사를 하나님께서 주관해 오셨다. 하나님께서 이끌어 오셨다는 것을 말씀해 주시는 겁니다. เพราะว่าพระเจ้ากำลังตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงนำอิสราเอลนะคะออกมาจากอียิปต์ค่ะ 이스라엘이 혼자서 이 가나안 땅에 오고 또 애굽에 가고 혼자 힘으로 가나안 땅에서 나오고 혼자 힘으로 가나안 땅을 점령한 것이 아니라 하나님께서 해주셨다는 거죠. การที่ชาวอิสราเอลนะคะออกมาจากอียิปต์แล้วไปถึงดินแดนคานาอันได้เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงนำออกมาค่ะ 이 백성들로 하여금요, 이 하나님께서 이 우주의 통치자라는 것, 하나님께서 다스리는 분이시라는 것을요 기억하게 하시는 겁니다. เพื่อให้ประชาชนตระหนักว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงอำนาจสูงสุด และเป็นผู้ปกครองจักรวาลทั้งปวง เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่หยิ่งพยองและทะนงตัวค่ะ 여기까지 온 것이 너희의 힘으로 한 것이 아니라 하나님께서 해주셨다, 하나님께서 인도하셨다는 것을 기억하게 하는 거죠. เพื่อให้พวกเขาจดจำว่าการที่พวกเขาออกมาจากดินแดนอียิปต์ได้เป็นเพราะไม่ได้เป็นเพราะกำลังของพวกเขาเอง แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงนำออกมาเป็นเพราะฤทธานุภาพของพระเจ้าค่ะ 그러니까
바로 이스라엘 백성들로 이 교만하지 마라, 스스로 이 자랑하지 마라, 하나님께서 해주신 것이다는 것을 알게 하는 겁니다. การที่พระองค์ทรงตรัสแบบนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้ชาวอิสราเอลตระหนักได้ว่าพวกเขาไม่ควรจะหยิ่งพยองหรือว่าทะนงตัวค่ะ 그런데 내가라는 말, 하나님이 내가라는 말이 15번 반복되고 있는데 또 반복되는 단어가 있습니다. คำว่าเรานะคะซึ่งแทนตัวของพระเจ้าปรากฏถึง15 ครั้ง แต่ก็มีอีกหนึ่งคำค่ะที่ปรากฏซ้ำหลายครั้งอยู่เหมือนกันค่ะ 바로 너희 이스라엘 백성을 말하는 너희가 30번 반복되고 있습니다. คือคำว่าพวกเจ้าค่ะที่พระเจ้าทรงเรียกอิสราเอลนะคะปรากฏถึง30 ครั้งค่ะ 하나님께서 내가 도왔다, 내가 이끌었다. 누구를 위해서? 너희를 위해서라고 말씀해 주시는 거죠. การที่พระเจ้าทรงนำชาวอิสราเอลออกมา และตรัสว่านำพวกเจ้าออกมา คือกำลังบอกว่า 너희를 위해서다. 내가 너희를 내가 인도한 것은 난데 너희를 위해서 그렇게 했다라고 말씀하시는 겁니다. คือพระเจ้ากำลังตรัสว่าที่พระองค์ทำทุกอย่างนะคะก็เพื่อชาวอิสราเอลค่ะ 하나님의 관심 그리고 하나님의 사랑이 오직 누구에게 있다는 겁니까? แล้วความรักและพระคุณนะคะอยู่ที่ใครคะ 하나님의 백성에게 있다는 거예요. อยู่ที่ประชากรของพระเจ้าค่ะ 바로 하나님의 사람인 나에게 하나님의 관심과 사랑이 있다는 겁니다. พระคุณและความรักของพระเจ้านะคะอยู่ที่ประชากรของพระองค์ค่ะ 그래서요 하나님께서 오직 너희 이스라엘을 위해서 지금까지 역사해 왔다. 이 모든 일을 행하셨다는 겁니다. คำว่าเราและพวกเจ้านะคะเน้นย้ำว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำประวัติศาสตร์ทั้งหมดจนถึงปัจจุบันนี้เพื่อพวกท่านอิสราเอลเท่านั้นค่ะ 우리의 삶을 봐도 그렇잖아요. 우리가 살아온 우리의 삶을 봐도 동일한 모습이죠. ถ้าเรามองย้อนดูชีวิตของตัวเองนะคะ เราก็จะคล้ายๆกับชาวอิสราเอลค่ะ 우리 시편 121편에 보면은요. 우리가 살아가는데 나의 도움이 어디서 올꼬? 내가 산을 향하여 눈을 들리라. 나의 도움이 어디서 올꼬? 쓰여 있습니다. ในสดุดีบทที่121ข้อที่1นะคะบอกไว้ว่ากล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน 2절입니다. ข้อที่2ค่ะ 같이 읽습니다. เราอ่านด้วยกันนะคะ ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก 나에게 이 도움은 나의 도움은 천지를 지으신 여호와에게서로다 하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก 하나님께서 지키시고 하나님께서 우리를 도와주시는 거예요. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ทรงอารักขาเราคอยปกป้องเราค่ะ 그래서 3절에 보면 이 여호와 하나님을 너를 지키시는 자라고 이 말씀하시는 겁니다. และในสดุดีบทที่121ข้อที่3พระเจ้าก็ตรัสไว้ว่า พระองค์จะไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดล้ม พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่าน 이 하나님께서는요 우리를 지키시고 졸지도 아니하시고 주무시지도 아니하시고 우리와 함께하시며 우리를 지키시고 계시는 겁니다. พระเจ้านะคะทรงอารักขาเรา และพระองค์ไม่เคยเคลิ้มหลับไปค่ะ 근데 언제까지 지켜주실까요? และพระองค์จะทรงอารักขาเราไปจนถึงเมื่อไหร่คะ 8절입니다. ในข้อที่8ค่ะ 8절 같이 읽겠습니다. ข้อที่8เรามาอ่านด้วยกันนะคะ พระยาเวห์จะทรงอารักขาการเข้าออกของท่าน ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ 지금부터 영원까지 지켜주신다고 약속하셨습니다. พระเจ้าทรงสัญญาไว้ว่าพระองค์จะอารักขาเราตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจค่ะ 하나님 약속 지키세요, 안 지키세요? พระเจ้าเป็นผู้ที่รักษาสัญญาของพระองค์หรือไม่รักษาคะ 하나님은요 약속을 반드시 지키십니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่รักษาสัญญาของพระองค์อย่างแน่นอนค่ะ 하나님께서는 내가 했는데 바로 너를 위해서 했다. 너를 위해서 하고 있다. 그것을 알아야 한다라고 우리에게 알려주시는 겁니다.
การที่พระเจ้าตรัสว่าเรานะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าพระองค์นะคะทรงทำเพื่อเราทั้งหมดค่ะ 자, 여호수아 24장 2절부터 4절까지는요. 이 족장 시대 바로 아브라함, 이삭, 야곱, 요셉에 대한 이야기가 기록되어 있습니다. ในโยชูวาบทที่ 24 ข้อที่ 2 นะคะ จะเป็นการบันทึกเกี่ยวกับบรรพบุรุษของพวกเจ้าที่อยู่ภาคตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติสไม่ว่าจะเป็นอับราฮัม อิสอัค ยาโคบ โยเซฟค่ะ 아브라함, 이삭, 야곱, 요셉 이 살았던 시대를 이 족장 시대라고 부르기도 합니다. คือยุคสมัยที่บรรพบุรุษของชาวอิสราเอลยังอยู่นะคะ เรียกยุคสมัยนั้นว่ายุคสมัยบรรพบุรุษค่ะ 아브라함을 어디서 불렀습니까? 하나님께서 아브라함을 어디에서 불러내셨어요? พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมออกมาจากที่ไหนคะ 24장 2절입니다. บทที่ 24 ข้อที่ 2 ค่ะ 여호수아가 모든 백성에게 이르되 이스라엘 하나님 여호와의 말씀에 옛적의 너희 조상들 곧 아브라함의 아비 나홀의 아비 데라가 강 저편에 거하여 다른 신들을 섬겼으나 แล้วโยชูวากล่าวกับประชาชนทั้งสิ้นว่า พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ในสมัยก่อนบรรพบุรุษของพวกเจ้าอยู่ฝากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติสคือเทลา บิดาของอับราฮัม และของนาโฮ และพวกเขาปรนนิบัติพระอื่น 이 하나님께서 아브라함을 부르시기 전에는요. 이 아브라함은 우상을 숭배하는 가족, 그 가족에 살고 있었던 겁니다. ๆ ก่อนที่พระเจ้าจะทรงเรียกอับราฮัมนะคะ อับราฮัมเคยอาศัยอยู่กับครอบครัวที่ปรนนิบัติพระอื่นๆ ที่ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ 우리도 그랬죠? พวกเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ 우리도 구원받기 전에는 하나님이 아닌 다른 우상을 섬기는 그런 삶을 살아왔었습니다. คือเรานะคะเคยใช้ชีวิตมาโดยที่ปรนนิบัติพระอื่นๆ บูชารูปเคารพอื่นๆ โดยที่ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ 24장 3절입니다. บทที่ 24 ข้อที่ 3 ค่ะ 내가 너희 조상 아브라함을 강 저편에서 이끌어내고 내가 하나님이 이끌어내신 겁니다. แล้วเราได้นำบิดาของเจ้าคืออับราฮัมมาจากฝากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติส 가나안으로 인도하여 온 땅을 두루 행하게 하고 그 씨를 번성케 하려고 그에게 이삭을 주었고 และนำเขามาตลอดแผ่นดินคานาอันทำให้ลูกหลานของเขามีมากมาย เราให้อิสอัคแก่เขา 하나님께서 우상 숭배자 아브라함을요 부르신 겁니다. พระเจ้านะคะทรงเรียกอับราฮัมผู้เคยบูชารูปเคารพมาก่อนค่ะ 그리고 하나님이 그를 가나안 땅 하나님의 가라고 하신 그 땅으로 이끌어 들이신 거죠. และพระเจ้านะคะทรงนำเขาไปยังแผ่นดินคานาอันค่ะ 그리고 가나안 온 땅을 두루 살펴보게 하셨습니다. และพระองค์นะคะทรงให้เขาสำรวจทั่วแผ่นดินคานาอันค่ะ 하나님의 백성을 번성케 하려고 이삭, 약속의 아들 이삭을 주셨습니다. และพระเจ้านะคะประทานอิสอัคเพื่อให้ประชากรของพระองค์เพิ่มพูนค่ะ 그리고 여호수아 24장 4절입니다. และในโยชูวาบทที่ 24 ข้อที่ 4 ค่ะ 이삭에게는 야곱과 에서를 주었습니다. เราให้ยาโคบและเอซาวแก่อิสอัค 이 이삭에게는 야곱과 에서를 주어서요, 이 열국을 이루게 하셨죠. พระเจ้านะคะประทานยาโคบและเอซาวแก่อิสอัคเพื่อสืบเชื้อสายเป็นหลายประชาชาติค่ะ 그리고 이 야곱은요, 이 에서를 먼저 하면 에서는요, 이 세일산을 주었습니다. 그에게 세일산을 주어서 에서를 통해서 열국을 이루게 했죠. และพระเจ้านะคะได้ให้แดนเทือกเขาเสอีแก่เอซาวเป็นกรรมสิทธิ์ค่ะ 그리고 이 야곱 자손은 애굽으로 내려가서 그 후손들을 번성케 했습니다. และพระเจ้านะคะทรงทำให้ยาโคบและวงวานของเขาที่ลงไปยังอียิปต์มีจำนวนเพิ่มขึ้นมากค่ะ 여러분, 이 유프라테스 강 저편 그쪽은 어떤 곳이었습니까? โทษนะคะที่ฝากตะวันออกของแม่น้ำอียิปต์ 바로요, 강 저편
유프라테스 강 그 저편은요, 바로 다른 신들을 섬기는 우상 숭배하는 곳이었습니다. ฝากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติสนะคะ เป็นสถานที่ที่มีการปฏิบัติบูชารูปเคารพค่ะ 그러니까 강 저편은요, 하나님과 전혀 상관없는 곳이었습니다. ฝากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติสนะคะ เป็นสถานที่ที่ใช้ชีวิตกันโดยที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าค่ะ 그곳은 소망이 없는 곳이었어요. เป็นสถานที่ที่ไม่มีความหวังค่ะ 우리도 구원받기 전에 아무런 삶의 목적도 소망도 없었잖아요. ก่อนที่เราจะรู้จักพระเจ้านะคะ เราก็ใช้ชีวิตมาโดยที่ไร้ความหวังไร้จุดหมายมาก่อนค่ะ 그런데 그런 우상의 땅에 살았는데 그런데 하나님께서요 부르시고 이끌어내신 겁니다. แต่ว่าพระเจ้านะคะได้นำพวกเขานะคะออกมาจากการปรนนิบัติพระอื่นๆเหล่านั้นค่ะ 그리고 그 땅, 그 가나안 땅 아브라함이요. 그 아브라함이 생각하고 있었던 곳이 아니잖아요. 하나님이 그 땅을 아브라함에게 주셨습니다. และคานาอันนะคะเป็นแผ่นดินที่อับราฮัมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ครอบครองด้วยซ้ำแต่ว่าพระเจ้านะคะทรงประทานแผ่นดินคานาอันนี้ให้กับอับราฮัมค่ะ 이 이스라엘의 조상들 그들의 삶을 보면은요. 죄 가운데 살았던 그들을 불러내어서 그들이 하나님이 주시마했던 가나안 땅에 살도록 하신 것은 은혜였다 하는 것을 우리는 기억할 수 있습니다. พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมซึ่งเคยบูชารูปเคารพที่ฝากตะวันออกของแม่น้ำให้ออกมาทรงนำเขาไปยังแผ่นดินคานาอันและประทานแผ่นดินนั้นให้แก่เขา นี่คือพระหัตถ์แห่งพระคุณของพระเจ้าที่ปรากฏในชีวิตของอับราฮัมบรรพบุรุษของอิสราเอลค่ะ 우리도 전에는 하나님을 모르고 죄 가운데 살았었어요. พวกเราเองก็เคยไม่รู้จักพระเจ้าและดำเนินชีวิตอยู่ในบาปค่ะ 아무런 소망도 없이 이 죽으면 지옥에 갈 수밖에 없는 그런 존재들이었습니다. เราเคยเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่โดยที่ไม่รู้จักพระเจ้าและมีชะตากรรมที่จะต้องตกนรกค่ะ 그런데 예수님께서는 십자가의 사랑으로 우리를 부르셨고 그리고 하나님의 몸된 교회 가운데로 인도하여 들이셨습니다. แต่ว่าพระเจ้านะคะได้ทรงเรียกเราด้วยความรักแห่งไม้กางเขนและทรงนำเรามาสู่คริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระเยซูค่ะ 그런 우리의 모습을 에베소서 2장 3절에는 전에는 우리도 이 구원받기 전에 우리의 모습을 말하고 있습니다. ในเอเฟซัสบทที่2ข้อที่3นะคะได้กล่าวถึงลักษณะของเราเมื่อก่อนเอาไว้ค่ะ 그런데 전에는 우리도 다른 이들과 같이 본질상 진노의 자녀였다 말하고 있습니다. ลักษณะของเราเมื่อก่อนของเราทุกคนนะคะเป็นคนที่สมควรได้รับการลงโทษเหมือนอย่างคนอื่นๆค่ะ 자, 4절입니다. ข้อที่4ค่ะ 긍휼에 풍성하신 하나님이 우리를 사랑하신 그 큰 사랑으로 인하여 แต่พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาพระองค์ทรงรักเราโดยความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์ 그 큰 사랑으로 어떻게 하셨습니까? 붉은색 글씨를 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านในตัวหนังสือสีแดงในวงลิปนะคะ พวกท่านได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ 우리도요, 이 구원받기 전에는 바로 소망 없는 죽음의 땅에 살고 있었는데 하나님의 크신 사랑으로 불러주셔서 이곳 교회 구원받고 하나님의 몸된 교회, 예수님의 몸된 교회 가운데 거하게 된 것입니다. เมื่อก่อนนะคะเราเคยใช้ชีวิตโดยที่ไร้ความหวังและอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่มีแต่ความตาย แต่พระเจ้านะคะทรงเรียกเราด้วยพระเมตตาและความรักของพระองค์ทำให้เราได้มาอยู่ในคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระเยซูค่ะ 다음은요, 이 출애굽 시대입니다. ต่อไปนะคะเป็นยุคของการอพยพออกจากอียิปต์ค่ะ 이 창세기는 크게 이 두 시대로 나눌 수 있어요. 창조 시대는 하나님께서 세상을 창조하시고 그리고 노아의 홍수 그리고 에덴 동산 노아의 홍수 바벨탑까지 전 세계가 함께하는 이 시대를 창조 시대라고 말합니다. 부릅니다. คือเราเรียกยุคแห่งการทรงสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สวนเอเดนน้ำท่วมโนอาห์หอบาเบลค่ะ 이때를 바로 창조 시대라고 부르고요. เราจะเรียกว่ายุคแห่งการทรงสร้างค่ะ 그리고 이 그다음에 믿음의 조상 그 아브라함, 이삭, 야곱, 요셉 이 네 명이 있었던 데를요. 우리가 바로 그
바로 조상 시대라고 부릅니다. ส่วนยุคสมัยของไม่ว่าจะเป็นอับราฮัม อิสอัก ยาโคบ โยเซฟนะคะเราจะเรียกว่ายุคสมัยบรรพบุรุษค่ะ 바로 족장 시대라고 하는 거죠. เราจะเรียกว่ายุคสมัยบรรพบุรุษค่ะ 그리고 이 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기까지 이 광야에 있는 내용들이 기록이 되어 있습니다. และพระธรรมอพยพ 레위니티, 레위니티. 민수기, กันดารวิถี 그리고 เฉลย 신명기 ธรรมบัญญัติ 여기까지를요, 이 광야 시대, 출애굽 시대라고 부릅니다. ตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่าสมัยยุคสมัยการอพยพออกจากอียิปต์ค่ะ 자, 출애굽 여호수아 24장 5절입니다. โยชูวาบทที่ 24 ข้อที่ 5 ค่ะ 같이 읽습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ แล้วเราได้ส่งโมเสสกับอาโรนมา และเราได้ให้ภัยพิบัติเกิดแก่อียิปต์ด้วยสิ่งที่เราทำท่ามกลางแผ่นดินนั้น และภายหลังเราได้นำพวกเจ้าออกมา 족장 시대도 아브라함 시대도 하나님의 은혜였는데 출애굽 시대도 하나님의 은혜였다는 것을 알 수 있습니다. เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยของการทรงสร้าง ยุคสมัยของบรรพบุรุษหรือยุคสมัยของการอพยพออกจากอียิปต์ก็เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าทั้งหมดค่ะ 여러분 광야는요, 이 사람이 살 수 있는 곳이 안 되잖아요. โทษนะคะถิ่นทุรกันดารนะคะ ไม่ใช่แผ่นดินที่มนุษย์จะอาศัยอยู่ได้ค่ะ 하나님의 도움 없이는 결코 통과할 수 없는 곳 바로 광야입니다. เป็นสถานที่ที่ถ้าไม่มีพระเจ้าทรงช่วยเหลือนะคะ ก็ไม่สามารถอยู่ได้ค่ะ 이 하나님이 그들과 함께 해 주셨고 또 그들을 광야에서 지켜 주셨죠. แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับชาวอิสราเอลและคอยปกป้องดูแลพวกเขาเลยสามารถที่จะอยู่ในถิ่นทุรกันดารได้ค่ะ 이 7절에 보면은요. 이 너희가 여러 날을 광야에 거하였었느니라라고 돼 있어요. ถ้าดูที่ส่วนท้ายข้อที่ 7 นะคะ จะเห็นว่าและพวกเจ้าก็ได้อยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลานาน 웰라난 이 여러 날 연수로 따지면 몇 년입니까? คำว่าเวลานานนะคะ ถ้านับเป็นปี เท่ากับจะเป็นกี่ปีคะ CCB 40 ปีค่ะ 40년이잖아요. ชาวอิสราเอลนะคะ อยู่ในถิ่นทุรกันดารมาถึง 40 ปีค่ะ 여러분 광야에서 40년 동안 살 수 있겠습니까? ถ้าเป็นทุกคนสามารถอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปีได้ไหมคะ 여러분 우리는요, 우리보다 못 사는 나라 그런 나라에 가서 사는 것도요, 너무나 겁난다 생각할 수 있습니다. ขนาดเราอาศัยอยู่ในประเทศที่ดีกว่าประเทศที่เขาน่ากลัวกว่าเราอะค่ะ เราก็ยังมีความกลัวเกิดขึ้นได้เลยค่ะ 정말 살 수 있을까? 정말 이런 곳에서 살 수 있을까? ฉันจะสามารถอาศัยอยู่ในสถานที่แบบนี้ได้ไหม 그런데 이 곳은요, 그냥 어려운 나라 정도가 아니죠. 광야입니다. 아무것도 없는 것이에요. แต่ว่าถิ่นทุรกันดารนะคะ เทียบไม่ได้กับประเทศที่เขายากไร้เลยครับถิ่นทุรกันดารนะคะ เป็นประเทศที่ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เลยค่ะ 사람이 결코 견뎌낼 수 없는 살아가기 어려운 이곳을요, 40년 동안 이스라엘 백성들이 건너간 겁니다. เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับชาวอิสราเอลในสถานที่ที่ไม่อาจมีชีวิตรอดได้เป็นเวลา 40 ปี พวกเขาจึงมีชีวิตอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ 어떻게 간 거예요? 어떻게 여길 지나간 겁니까? 바로 하나님께서 지켜주셨다는 겁니다. ที่พวกเขาผ่านพ้นถิ่นทุรกันดารไปได้เป็นเพราะว่าความช่วยเหลือจากพระเจ้าค่ะ 그러니까 하나님께서 너희와 40년 동안 이 광야, 이 사람이 생존할 수 없는 이 광야에서 너희와 함께 했기 때문에 지금까지 함께 했기 때문에 너희가 생존해 있는 거다. 지금 있는 것이다. 라는 것을 말씀해 주고 계시는 겁니다. พระเจ้านะคะกำลังตรัสว่า เพราะพระองค์ทรงอยู่กับชาวอิสราเอลในสถานที่ที่ไม่อาจมีชีวิตรอดได้เป็นเวลา 40 ปี และเพราะพระเจ้าจึงทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ 애굽에서 구원받은 것, 애굽에서 나온 것도요, 하나님께서 모세와 아론을 보내주셨기 때문이잖아요. และพระเจ้านะคะทรงส่งโมเสสและอาโรนให้เป็นผู้ช่วยให้รอดออกมาจากอียิปต์ค่ะ 그들이 거기서 나올 수 있었던 것도 10가지 재앙도 하나님이 다 내려주신 거잖아요. เพื่อที่จะช่วยให้ชาวอิสราเอลออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ได้เพราะ
ระองค์นะคะทรงประทานภัยพิบัติแก่อียิปต์10 ประการค่ะ 홍해 바다도 하나님이 갈라 주셨고 그 홍해 바다에서 애국 군대도 하나님께서 그곳에서 멸하셨던 겁니다. และพระองค์นะคะทรงทำลายกองทัพอียิปต์ในทะเลแดง พระองค์ทรงแหวกทะเลแดงให้ชาวอิสราเอลนะคะ สามารถเดินข้ามผ่านไปได้ค่ะ 그리고 그 광야에서요 메추라기를 주시고 만나를 주시고 그리고 마실 물을 주셨던 것 다 하나님이 주셨던 거예요. และหลังจากออกจากอียิปต์นะคะ อิสราเอลอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารได้เป็นเพราะว่าพระเจ้าส่งมานาส่งน้ำส่งอาหารให้กับชาวอิสราเอลค่ะ 이 출애굽 시대도요 돌아보면 하나님이 다 해주신 겁니다. ถ้าดูในยุคสมัยของการอพยพออกจากอียิปต์นะคะ ทุกอย่างนะคะเป็นเพราะความช่วยเหลือจากพระเจ้าทั้งหมดค่ะ 하나님의 은혜였죠. เป็นพระคุณของพระเจ้าค่ะ 그리고요 그 다음은 가나안 정복 시대, 이 정복 시대입니다. 여호수아죠. ต่อไปนะคะเป็นยุคของการพิชิตคณาอันค่ะ 자, 24장 8절입니다. บทที่ 24 ข้อที่ 8 นะคะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ แล้วเราก็นำพวกเจ้ามาที่แผ่นดินของคนอาโมไรต์ซึ่งอยู่ที่ฝากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน พวกเขาสู้รบกับเจ้า และเราได้มอบเขาไว้ในมือของเจ้า และพวกเจ้ายึดครองแผ่นดินของเขา และเราก็ทำลายเขาให้พ้นหน้าเจ้า 이스라엘 백성들이 정복 시대에 이겼던 것도 하나님께서 인도하여 주신 결과입니다. และการที่พวกเขานะคะชนะสู้รบกับแผ่นดินของคนอาโมไรต์ก็เป็นเพราะว่าพระเจ้านำพวกเขามาค่ะ 그리고 요단강을 건넌 것도 하나님의 은혜였습니다. และการที่พวกเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนมาที่เมืองเยริโคได้ก็เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าค่ะ 여리고성에 이르러서 그 여리고성을 함락한 것도 하나님의 은혜였습니다. และการที่พวกเขาเอาชนะการต่อสู้กับเมืองเยริโคได้ก็เป็นเพราะว่าพระคุณของพระเจ้าค่ะ 그리고 그 가나안 땅과 성읍들을 주셨습니다. ทำให้พวกเขานะคะได้ครอบครองแผ่นดินคณาอันค่ะ 여호수아 24장 13절입니다. โยชูวาบทที่ 24 ข้อที่ 13 ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ เราได้ยกแผ่นดินซึ่งเจ้าไม่ได้เหนื่อยกายบนนั้น และยกเมืองซึ่งเจ้าไม่ได้สร้างให้แก่เจ้า และพวกเจ้าได้เข้าอาศัยอยู่ในนั้น เจ้าได้กินผลของสวนองุ่นและสวนมะกอกซึ่งเจ้าไม่ได้ปลูก 이스라엘 땅에 탁 들어갔더니요. 그곳에 이스라엘 백성들이 수고하지 아니하고 건축하지 아니하고 심지 아니한 것들을요. 하나님이 이스라엘 백성들에게 다 주셨습니다. การที่ชาวอิสราเอลได้เข้าไปยึดครองนะคะ ได้ยึดครองแผ่นดินคานาอันนะคะ ชาวอิสราเอลไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ พระเจ้านะคะทรงยกทั้งแผ่นดินให้พวกเขาไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องทำอะไรเลยค่ะ 이스라엘 백성들이 그곳에 가서요. 그 땅을 경작한 게 아니죠. 그곳에 가서 그곳에 있는 성들을 만든 게 아닙니다. 이스라엘 백성들이 심지 않았던 포도원, 감람원 이 모든 것들을 하나님께서 이스라엘에게 주셨어요. คือการที่ชาวอิสราเอลเข้าไปยึดครองเมืองแผ่นดินคานาอันนะคะ พวกเขาไม่ต้องสร้างเมืองอะไรเลย เพราะว่ามีเมืองพร้อมให้พวกเขาอยู่แล้ว แล้วพวกเขาแถมยังได้ผลของสวนองุ่นและสวนมะกอก ซึ่งพวกเขาไม่ได้ปลูกขึ้นเองด้วยค่ะ 지금 이스라엘 백성이 누리는 모든 것들 그 모든 것들은요 바로 하나님께서 주셨다는 것을 이스라엘 역사를 통해서 알 수 있는 겁니다. พระเจ้านะคะทรงประทานสิ่งที่ต้องการให้อิสราเอลอย่างพิถีพิถันและเพียงพอ และเราก็ได้รับสิ่งเหล่านั้นโดยพระคุณของพระองค์ค่ะ 여러분 참 우리는 살아가면서요 이 매번 두렵잖아요. 아 내가 잘 살아갈 수 있을까? 나에게 큰 일이 일어나지 않을까? 그런 두려움이 항상 듭니다. ในตอนที่เราใช้ชีวิตไปค่ะ เราก็มักจะมีความหวาดกลัวอยู่เสมอค่ะว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปได้ไหมจะใช้ชีวิตอยู่ในยุคนี้ต่อไปได้ไหม 근데 기억해 보세요. แต่ทุกคนลองนึกดูดีๆนะคะ 구원받고 지금까지 살아오면서 참으로 내가 하나님께로 하나님의 인도하심을 따라 살아오면서 손해 본 것이 있습니까? หลังจากที่เราได้รับความรอดและดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าอะค่ะ เรามีอะไรที่สูญเสียไปบ้างไหมคะ 하나님을 따라오며 하나님의 말씀을 따라 살며 우리는 가장 행복하고 기쁜 삶을 살아오고 있잖아요. เราที่ใช้ชีวิตตามพระเจ้า
ตามพระวจนะของพระเจ้าเราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความชื่นชมยินดีค่ะ 여러분, 하나님께서 지금까지 우리를 이렇게 인도해 주셨다면 남은 우리의 삶은 하나님이 어떻게 인도해 주실까요? ถ้าพระเจ้าทรงนำชีวิตของเรามาจนถึงตอนนี้และแบบนี้ในอนาคตพระองค์ก็จะทรงนำเราไปแบบไหนคะ 동일하게 우리를 사랑하셔서 우리를 위해서 하나님께서 일해 주신다는 겁니다. พระองค์ก็จะยังทรงรักเราและทรงงานเพื่อเราอยู่เสมอค่ะ 두려워할 거 있어요, 없어요? มีอะไรที่เราจะต้องหวาดกลัวหรือเกรงกลัวไหมคะ 자, 고린도전서 4장 7절입니다. 1 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 7 ค่ะ 고린도전서 4장 7절 말씀을 같이 읽겠습니다. 1 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 7 เรามาอ่านด้วยกันนะคะ เพราะว่าใครทำให้ท่านวิเศษกว่าคนอื่น ท่านมีอะไรที่ไม่ได้รับมา ถ้าท่านได้รับมาทำไมจึงโอ้อวดเหมือนกับว่าท่านไม่ได้รับมา 누가 너를 구별하였느뇨? 내게 있는 것 중에 받지 아니한 것이 무엇이뇨? 내가 받았은즉 어찌하여 받지 아니한 것 같이 자랑하느뇨? 우리에게 있는 것 중에서 하나님께로 받지 않은 것은 없습니다. 다 하나님께서 주셨어요. คือไม่มีอะไรที่เราไม่ได้รับมาจากพระเจ้าเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับมาเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ทั้งหมดค่ะ 자, 돌아보니까요. 아, 하나님께서 항상 우리와 함께 해주셨구나. 그러니까 우리는 결단해야 된다. 신앙적인 결단을 하자는 겁니다. พอมองย้อนกลับไปดูอะค่ะ จะรู้ได้เลยว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขามาตลอด พวกเขาจึงต้องตัดสินใจในทางความเชื่อให้แน่วแน่ค่ะ 여러분, 우리도 이 신앙의 결단을 했으면 좋겠습니다. พวกเราเองก็เหมือนกันค่ะ ควรที่จะตัดสินใจในทางความเชื่ออย่างเด็ดขาดค่ะ 자, 우리 그 결단의 내용을 같이 보겠습니다. เราจะมาดูเรื่องการตัดสินใจกันค่ะ 여호수아 24장 14절입니다. โยชูวาบทที่ 24 ข้อที่ 24 ค่ะ 그러므로 이제는 여호와를 경외하며 성실과 진정으로 그를 섬길 것이라. 너희의 열조가 강 저편과 애굽에서 섬기던 신들을 제하여 버리고 여호와만 섬기라. ฉะนั้นจงยำเกรงพระยาเวห์และปรนนิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจและด้วยความซื่อสัตย์จงทิ้งพระเหล่านั้นซึ่งบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติที่ภาคตะวันออกของแม่น้ำและในอียิปต์เสียจงปรนนิบัติพระยาเวห์ 그러니까 이 걱정할 필요 없다 이겁니다. เรานะคะไม่จำเป็นต้องมีความกังวลใดๆค่ะ 하나님 뜻대로 살아야 될까? 세상을 쫓아가야 될까? 걱정할 필요가 없는 거예요. เราไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลว่าควรจะใช้ชีวิตตามพระเจ้าหรือควรจะใช้ชีวิตตามทางโลกค่ะ 세상이 말하는 대로 살지 않으면 이거 못 살 것 같은데 하나님을 따라 살아야 되나? 세상을 따라 살아야 되나? 그런 걱정하지 말라는 겁니다. ก็ถ้าเรามีความกังวลว่าถ้าไม่ใช้ชีวิตตามทางโลกแล้วฉันจะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไร 하나님만 섬기라. 여호와만 섬기라. 말씀하고 있습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าจงปรนนิบัติพระยาเวห์เท่านั้นค่ะ 여호수아는요. 죽음 앞에서 진심으로 말하고 있는 거예요. 여호와만 경외하며 성실과 진정으로 그를 섬기라. 여호수아는요. 자신의 삶을 걸고 말하고 있는 겁니다. โยชูวานะคะพูดคำสั่งเสียก่อนที่เขาจะสิ้นใจด้วยความจริงใจว่าจงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยความจริงใจและด้วยความซื่อสัตย์ค่ะ 그것이 가장 좋은 삶이다. 그것이 가장 행복한 삶이다 하는 것을 알려주고 있는 거예요. โยชูวานะคะกำลังบอกกล่าวให้ประชากรชาวอิสราเอลรู้ว่าถ้าปรนนิบัติพระยาเวห์นะคะจะเป็นชีวิตที่ดีที่สุดค่ะ 여기 뭐라고 돼 있어요? 다른 신도 섬기고 예전에 구원받기 전에 애굽에서 섬기던 다른 신도 섬기고 여호와도 섬기라 이렇게 돼 있습니까? ตรงนี้มีกล่าวไหมคะว่าจงปรนนิบัติทั้งพระอื่นและจงปรนนิบัติทั้งพระยาเวห์ 어떻게 해야 돼요? เราต้องปรนนิบัติอย่างไรคะ 애굽에서 섬기던 신들은 제하여 버리라. 팅. 우상들은 팅. 그리고 여호와만 섬기라 말씀하시는 겁니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าจงทิ้งพระเหล่านั้นในอียิปต์เสียจงปรนนิบัติพระยาเวห์ค่ะ 이 결혼했는데 아내가 나도 사랑하는데 결혼하기 전에 그 다른 남자도 사랑한다면 큰일이죠. 그러면 안 됩니다.
คือถ้าเราแต่งงานแล้วอะค่ะ 결혼했는데 아내가 나도 사랑하고 결혼하기 전에 만났던 다른 남자도 사랑하면 큰일이죠. 그러면 안 되는 거예요. คือถ้าเราแต่งงานแล้วเราจะรักทั้งสามีคนปัจจุบันกับแฟนคนเก่าไม่ได้ใช่ไหมคะ 여기 보면은요. 찬안 이렇게 이 찬안으로 시작하고 있습니다. ในข้อนี้นะคะเริ่มต้นด้วยคำว่าฉะนั้นค่ะ 과거에서부터 지금까지 살펴보니까 하나님께서 항상 우리와 함께 계셨고 하나님이 항상 도와주셨다는 것이 정말 충분히 증명되었잖아요. คำว่าฉะนั้นนะคะคือเรารู้แล้วว่าพอมองย้อนดูกลับไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราทั้งหมดและทรงสถิตอยู่กับเราตลอดเวลาค่ะ 그러니까 이 여호와만 섬기라라고 말할 수 있는 거예요. จึงสามารถพูดได้ว่าจงปฏิบัติพระยาเวเท่านั้นค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 여호와만 섬기라. จงปฏิบัติพระยาเวเท่านั้น 여호와만 섬기라. จงปฏิบัติพระยาเวเท่านั้น 여기 보니까 성실과 진정으로 그를 섬길 것이라 하셨죠. และบอกไว้ด้วยค่ะว่าปรนนิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจและด้วยความซื่อสัตย์ 여러분 이 성실이라는 게 뭡니까? โทษนะคะคำว่าจริงใจคืออะไรคะ 성실은 흠이 없는 온전한 마음으로 하나님을 섬기는 것입니다. คำว่าจริงใจนะคะคือการปฏิบัติพระเจ้าด้วยใจที่แท้จริงตามวจนะแห่งความจริงค่ะ 그리고 진정으로 그를 섬기라고 되어 있죠. และเขียนไว้ว่าความซื่อสัตย์ค่ะ 진정은요 진리의 말씀을 따라 진실된 마음으로 하나님을 섬기라는 것입니다. ความซื่อสัตย์นะคะคือการปฏิบัติพระเจ้าด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และไม่มีตำหนิค่ะ 그러니까요 이 여호와를 하나님을 섬기되 오직 하나님을 향한 순수한 마음으로 하나님을 섬기라는 거예요. สิ่งนี้กำลังกล่าวว่าการปฏิบัติพระเจ้าอย่างบริสุทธิ์ใจ โดยไม่ให้จิตใจวอกแวกไปทางอื่นค่ะมุ่งตรงต่อพระเจ้าเท่านั้นค่ะ 우리 결혼해서 다른 사람한테 이성한테 유혹에 흔들리면 안 되잖아요. ถ้าเราแต่งงานแล้วเราจะถูกล่อลวงยั่วยวนจากหญิงคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมคะ 그것처럼 어떠한 유혹에도 견딜 수 있는 견고한 마음가짐으로 하나님을 섬기라는 겁니다. คือจะต้องปฏิบัติพระยาเวด้วยจิตใจที่มั่นคงสามารถต้านทานต่อสิ่งยั่วยุทั้งปวงได้ค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 여호와만 섬기라. จงปฏิบัติพระยาเวเท่านั้น 여호와만 섬기라. จงปฏิบัติพระยาเวเท่านั้น 자, 15절입니다. ข้อที่15ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ และถ้าพวกท่านไม่เห็นด้วยที่จะปรนนิบัติพระยาเว ท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปรนนิบัติใคร จะปรนนิบัติบรรดาพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติอยู่ในท้องถิ่นภาคตะวันออกของแม่น้ำหรือบรรดาของโมไลท์ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่ แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปรนนิบัติพระยาเว 너희가 하나님을 섬겨라. 하나님만 섬겨라. 근데 너희가 하나님을 선택하지 않겠다고 하더라도 나와 내 집은 여호와를 섬기겠노라. 이 여호수아가 마지막으로 한 이 말이죠. โยชูวานะคะตรัสไว้ว่าให้จงปฏิบัติพระยาเว แต่ถึงแม้พวกท่านจะไม่เลือกปฏิบัติพระยาเว ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะปฏิบัติพระยาเวค่ะ 오늘날 너희 섬길 자를 택하라라고 하십니다. โยชูวานะคะพูดว่าท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปรนนิบัติใคร 우리의 삶도요, 이 선택의 연속인 거예요. ในชีวิตของเรานะคะจะต้องมีการเลือกอยู่เสมอค่ะ 매 순간 그 순간이요, 이 선택의 기로에 서 있습니다. แต่ละวันแต่ละขณะนะคะเรายืนอยู่บนทางแยกของการตัดสินใจค่ะ 여러분, 그 선택을 어떻게 하냐에 따라서요, 그 결과도 이어져 있는 겁니다. และผลลัพธ์จากการเลือกนั้นนะคะ เราเลือกเองก็ต้องรับผลไว้เองค่ะ 하나님을 선택하면 복이 되는 것이고 하나님을 선택하지 않으면요, 그
그것이 저주가 되는 거잖아요. ถ้าเราเลือกพระเจ้าเราก็จะได้รับพระพรแต่ถ้าเราไม่เลือกพระเจ้าก็จะเป็นคำสาปแช่งค่ะ 아담과 하와가 잘못된 선택을 했죠. 선악과를 따먹어서 이 죽음이 죄가 이 세상에 들어오게 됐잖아요. อาดัมและเอวานะคะก็เลือกทางที่ผิดพลาดพวกเขานะคะเลือกกินผลแห่งความรู้ดีและรู้ชั่ว ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งเป็นบาปทำให้บาปนะคะเข้ามาสู่โลกใบนี้ค่ะ 롯이 아브라함을 선택하지 않고 눈에 보이는 소돔과 고모라를 선택해가지고요. 모든 것을 다 잃어버렸잖아요. และการเลือกของโลดนะคะโลดเลือกความรุ่งเรืองในโลกที่มองเห็นได้มากกว่าการเลือกของพระเจ้าทำให้ในท้ายที่สุดชีวิตของโลดนะคะก็สูญเสียทุกอย่างไปค่ะ 에서가 장자의 명분을 경홀히 여기고 팥죽 한 그릇을 선택했기 때문에 그 귀한 장자의 명분 그것을 잃어버리게 됐잖아요. เอซาวนะคะผู้แลกสิทธิ์บุตรหัวปีกับซุปถั่วแดง1 ถ้วยทำให้เขานะคะเสียสิทธิ์บุตรหัวปีของเขาไปค่ะ 여러분 우리도 여호수아처럼 결단을 해야 되는 겁니다. เรานะคะจะต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่เหมือนกับโยชูวาค่ะ 자 따라합니다. พูดตามนะคะ 오직 나와 내 집은 여호와를 섬기겠노라. เราจะปฏิบัติพระยาเวห์ 오직 나와 내 집은 여호와를 섬기겠노라. แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะปฏิบัติพระยาเวห์ 여러분 이 유언이요 가만히 생각해 보면 모세의 유언도 비슷해요. ถ้ามองเห็นคำสั่งเสียนี้ของโยชูวานะคะจะเหมือนกับคำสั่งเสียของโมเสสค่ะ 이 성경에 나오는 믿음의 조상들 그들이 자신의 자녀들에게 남겼던 그 유언과 마지막 말과 비슷합니다. คำสั่งเสียของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อค่ะคำสั่งเสียจะเหมือนกันทั้งหมดที่พวกเขาส่งต่อให้กับลูกหลานค่ะ 저도 그렇습니다. อาจารย์ก็เหมือนกันค่ะ 저도 저희 아들에게 마지막으로 이야기해주고 싶은 것은 좋은 학교 가라, 돈 많이 벌어라, 좋은 회사 가라가 아니라 오직 여호와를 섬기라. 저희 자녀들이 그렇게 살아갔으면 좋겠습니다. อาจารย์นะคะถ้าเป็นคำสั่งเสียของอาจารย์นะคะก็จะบอกกับลูกชายว่าให้จงปฏิบัติพระยาเวห์เพียงเท่านั้น ไม่ใช่เป็นคำสั่งเสียว่าจงเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่ดีจงเข้าบริษัทที่ดีอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ 하나님을 섬기는 것, 오직 하나님을 섬기는 것이요 가장 좋은 길이기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าการปฏิบัติพระยาเวห์เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ 오늘 말씀은 여기까지 하겠습니다. เพราะฉะนั้นในวันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ 감사합니다. ขอบคุณค่ะ